สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของคนที่ชอบเล่นหมากรุกนะครับไม่ว่าจะเป็นหมากรุกสากลหรือว่าหมากรุกไทยเพราะในหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ทำคลิปการเล่นหมากรุกสากลง่ายๆแล้วก็เห็นหลายๆคนเริ่มที่จะเล่นได้แล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับแนะนำว่าอยากให้ JR Creator เนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นหมากรุกไทยซึ่งก็โอเคจัดให้นะครับเพราะว่าหมากรุกไทยเนี่ยผมก็เล่นเป็นตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะครับแล้วก็มีความคิดเหมือนกันว่าอยากจะทำคลิปสอนหมากรุกไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการเล่นหมากรุกไทยแบบง่ายๆแบบเบสิกเลยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตาเดินตัวหมากแล้วก็ลักษณะการกินการเดินของหมากแต่ละตัวในหมากรุกไทยเรามาเริ่มต้นที่กระดานหมากรุกไทยกันก่อนเลยนะครับซึ่งกระดานหมากรุกไทยนะครับภายในก็จะแบ่งช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ8ช่องนะครับเป็นสีเดียวกันทั้งหมดตัวหมากรุกจะใช้สีคู่ที่แตกต่างกันให้เห็นชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวกับสีดำหรือสีแดงสีน้ำเงินซึ่งแต่ละฝ่ายจะมีจำนวนเท่ากันสิ่งแรกก่อนเลยที่เราจะต้องรู้ก็คือการตั้งหมากรุกไทยบนกระดานเนี่ยการตั้งหมากรุกไทยบนกระดานเนี่ยจะเริ่มจากเรือ2 ลำวางชิดขอบด้านซ้ายและขวาก่อนม้าทั้งคู่ก็จะวางชิดเรือถัดเข้ามาทั้งซ้ายและขวาโคน2 ตัววางเรียงติดม้าถัดเข้ามาซ้ายและขวาตรงกลางซ้ายให้วางขุนแล้วก็วางเม็ดข้างขุนแบบนี้ครับแถวที่3ทั้งหมดก็จะวางเบี้ยทั้ง8 ตัวหมากฝั่งตรงข้ามก็จะวางตำแหน่งเดียวกันนะครับยกเว้นเม็ดและขุนซึ่งจะอยู่ตำแหน่งที่ไม่ตรงกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยเพื่อเป็นความง่ายของการเริ่มต้นฝึกเล่นหมากรุกไทยนะครับผมจะใช้กระดานที่มีตาสีขาวสีดำแบบนี้นะครับเพื่อเราจะได้จำตาเดินง่ายๆหลังจากที่เราพอจะเล่นเป็นแล้วนะครับเราก็ใช้กระดานหมากรุกไทยที่เป็นมาตรฐานเลยเรามาเริ่มทำความรู้จักหมากแต่ละตัวแล้วก็หน้าที่การเดินหรือว่าตากินของหมากว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับตัวแรกเลยที่จะแนะนำก็คือขุนนะครับขุนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของแม่ทัพหรือว่าขุนพลนะครับถือว่าเป็นหมากที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าถูกกินเนี่ยก็ถือว่าแพ้เลยจึงต้องเดินหลบหมากตัวอื่นไม่ให้โดนรุกง่ายๆขุนจะเดินได้รอบทิศทาง8 ด้านครับครั้งละ1 ช่องกินหมากตัวอื่นได้รอบทิศทางตามตาเดินเลยนะครับตัวต่อไปก็คือโคนรูปทรงเนี่ยก็จะเหมือนขุนนะครับแต่ว่าก็จะมีขนาดเล็กกว่าก็เปรียบเป็นอัศวินหรือว่าฐานเอกของขุนนั่นเองนะฮะซึ่งก็จะวางขนาบขุนเอาไว้ทั้งซ้ายและขวานะครับแต่ละฝ่ายก็จะมีโคนแบบนี้2 ตัวโคนเนี่ยจะเดินได้ครั้งละ1 ช่องนะครับเดินขึ้นบนตรงแล้วก็ทะแยงซ้ายขวาแล้วก็ยังเดินลงด้านล่างได้ทั้งซ้ายและขวานะครับครั้งละ1 ช่องส่วนการกินของโคนก็กินตามตาเดินที่โคนเดินนะครับตัวต่อไปก็คือเรือครับเรือก็จะมีฝ่ายละ2 ตัวเปรียบกับกองทัพเรือลักษณะการเดินและการกินของเรือก็คือจะเดินและกินได้ตามแนวเส้นตรงตลอดกระดานนะครับทั้ง4 ทิศรอบตัวทั้งแนวตั้งและแนวนอนอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าจะต้องเรียนรู้ในการเดินก็คือม้าเนี่ยจะมีฝ่ายละ2 ตัวม้าเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นกองทหารม้าหน้าที่ก็คือบุกจู่โจมม้าเนี่ยจะมีรูปแบบการเดินตรง2 ช่องแล้วก็หักมุม1 ช่องนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าอาจจะเดินเป็นรูปตัว L นะครับก็แล้วแต่เอาสะดวกเลยนะครับแล้วก็เป็นหมากตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถเดินข้ามหมากตัวอื่นได้ตากินของม้าก็คือตาเดินของม้านั่นเองครับตัวต่อไปก็คือเม็ดครับเม็ดเนี่ยจะมีขนาดเล็กที่สุดจะมีฝ่ายละ1 ตัวเดินได้4 ช่องครั้งละ1 ช่องนะครับในแนวทะแยงมุมซ้ายและขวาแล้วก็ถอยหลังทะแยงมุมซ้ายและขวาเช่นกันการกินก็จะกินแบบตาเดินเช่นเดียวกันครับตัวต่อไปก็คือเบี้ยครับเบี้ยเนี่ยจะมีมากสุดก็คือฝ่ายละ8 ตัวเรียงอยู่แถวที่3ก็เปรียบเสมือนเป็นพลทหารที่ทำหน้าที่ยึดพื้นที่ตรึงกำลังแล้วก็สกัดกั้นการบุกของฝ่ายตรงข้ามเดินได้ข้างหน้าครั้งละ1 ช่องถอยหลังไม่ได้นะครับแต่เมื่อเบี้ยของเรานะครับเดินไปถึงแนวตั้งของเบี้ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเบี้ยก็จะหงายขึ้นเราเรียกว่าเบี้ยหงายซึ่งหลังจากที่เป็นเบี้ยหงายแล้วเนี่ยมันสามารถจะเดินและกินได้เช่นเดียวกับเม็ดมาดูลักษณะการรุกของหมากไทยนะครับคำว่ารุกคาดคืออะไรถ้าตำแหน่งหมากที่เดินเนี่ยพร้อมที่จะกินได้ทั้งขุนและหมากตัวอื่นได้ให้บอกคำว่ารุกคาดเช่นม้าที่ฉอ2เนี่ยถ้าเดินไปที่จอ4ในตำแหน่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการรุกขุนและยังสามารถที่จะกินเรือได้ด้วยนี่คือลักษณะของการรุกคาดนั่นเอง
มีอีกคำหนึ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือคำว่าจนนะครับถ้ามีการบุกจนขุนไม่มีตาเดินนะครับเราเรียกว่ารุกจนผู้รุกเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะในกระดานนั้นตอนนี้เนี่ยตำแหน่งของโคนของเรานะครับพร้อมรุกขุนฝ่ายตรงข้ามขุนเนี่ยไม่มีตาเดินหนีเพราะว่าเรานำเรือมาปิดท้ายไว้ทั้งซ้ายและขวาก็ไปไม่ได้นะครับเพราะเป็นตารุกของโคนแบบนี้เรียกว่ารุกจนเราก็จะเป็นฝ่ายชนะในกระดานนี้ครับและในขณะที่เดินหมากแล้วขุนของฝ่ายตรงข้ามไม่มีตาเดินโดยที่ไม่มีการรุกเนี่ยเรียกว่าอับหรือเสมอกันดูตัวอย่างนี้ครับจะเห็นว่าขุนของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเดินเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่งอ5โดยเรือของเราปิดท้ายอยู่ช่องด้านซ้ายของขุนม้าเราก็ปิดช่องด้านขวาของขุนม้าเราก็ปิดถ้าเกิดว่าเราเผลอไปเดินโคนที่จอ2ไปที่จอ3แบบนี้โดยไม่ใช่ตารุกขุนฝ่ายตรงข้ามไม่มีตาเดินแบบนี้กระดานนี้เรียกว่าเสมอกันก็คืออับนั่นเองหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือขุนฝ่ายตรงข้ามเดินจากก3ไปที่ก4แล้วเราก็เผลอเดินเม็ดไปที่ขอ4โดยไม่มีการรุกแบบนี้เป็นเหตุทำให้ขุนของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มีตาเดินแบบนี้ก็เรียกว่าอับหรือเสมอกันด้วยในหมากรุกไทยเนี่ยนะครับยังมีวิธีการยุติเกมด้วยการนับศักดิ์ก็เพื่อที่จะให้จบเกมแบบเสมอกันหลักการนับศักดิ์ของหมากเนี่ยจะมี2ลักษณะก็คือศักดิ์กระดานกับศักดิ์หมากครับมันคืออะไรศักดิ์กระดานหมายถึงฝ่ายเสียเปรียบเนี่ยมีจำนวนตัวน้อยกว่าคิดดูแล้วเนี่ยหากว่าเล่นต่อไปเนี่ยก็จะมีแต่แพ้อีกฝ่ายแน่ๆนะครับจึงได้ขอนับศักดิ์กระดานทันทีโดยจะเริ่มนับตั้งแต่1ถึง64เมื่อเดินครบ64ตาแล้วฝ่ายที่ได้เปรียบไม่สามารถทำให้ฝ่ายเป็นรองเนี่ยพ่ายแพ้หรือว่าจนได้นะครับให้ถือว่าหมากกระดานนั้นนะเสมอกันส่วนศักดิ์หมากคืออะไรศักดิ์หมากจะเริ่มนับเมื่อฝ่ายเป็นรองเหลือขุนเพียงตัวเดียวก็ให้นับตามศักดิ์ของหมากตัวนั้นอย่างเช่นหากมีเรือเหลือให้นับศักดิ์เรือไม่มีเรือมีม้าเหลือให้นับศักดิ์ม้าไม่มีเรือไม่มีม้ามีโคนให้นับศักดิ์โคนไม่มีเรือไม่มีม้าไม่มีโคนมีเม็ดก็ให้นับศักดิ์เม็ดครับดังนั้นเนี่ยหลักการนับก็จะนับได้เมื่อฝ่ายเสียเปรียบขอนับศักดิ์โดยที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องไม่มีเบี้ยที่คว่ำยังเหลืออยู่แม้แต่ตัวเดียวนะหรือทั้งสองฝ่ายก็มีแต่เบี้ยหงายเท่านั้นนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าการนับศักดิ์หมากรุกไทยก็คือหมากแต่ละตัวเนี่ยจะมีศักดิ์ที่แตกต่างกันอย่างเช่นเหลือโคน1ตัวนับศักดิ์44เหลือโคน2ตัวนับศักดิ์22แบบนี้นะครับเหลือม้า1ตัวนับศักดิ์64เหลือม้า2ตัวนับศักดิ์32ถ้าเหลือเรือ1ตัวนับศักดิ์16เหลือเรือ2ตัวนับศักดิ์8ตัวเม็ดหรือเบี้ยหงายนะครับจะมีศักดิ์การนับอยู่ที่64การเล่นหมากรุกไทยเนี่ยมันจะสนุกตรงที่ถึงปลายกระดานคู่ต่อสู้อาจจะเหลือเยอะกว่าแล้วเราเหลือหมากน้อยกว่าแต่ก็ยังเสมอกันได้หรือแม้แต่เราก็อาจจะพลิกเกมเป็นฝ่ายชนะได้เช่นกันนะครับการเล่นหมากรุกไทยเนี่ยจะมีเสน่ห์อยู่ตรงที่ปลายกระดานเพราะว่าไม่ว่าหมากฝ่ายใดก็ตามจะเหลือมากหรือจะเหลือน้อยเนี่ยไม่ได้หมายความว่ากระดานนั้นจะเป็นผู้พ่ายแพ้หรือชนะนะครับแต่มันมีกระบวนการไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการเสมอซึ่งการเสมอเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ใน3ลักษณะก็คือเสมอเพราะว่าการเดินหมากนั้นทำให้ฝ่ายตรงข้ามอับไม่สามารถเดินได้เสมอจากการนับศักดิ์กระดานหรือว่าศักดิ์หมากนั่นเองหรือเป็นการเสมอที่เกิดจากการสมยอมของทั้ง2ฝ่ายที่เล่นกันอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราค่อยมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับตากระดานช่องการเดินทั้งแนวตั้งและแนวนอนเราจะจดบันทึกยังไงเราจะเล่นยังไงนะครับในการเล่นหมากรุกไทยไม่ใช่เรื่องยากครับค่อยๆฝึกไปมาถึงตอนนี้แล้วผมว่าหลายๆคนคงจะเริ่มเข้าใจแล้วก็รู้แล้วว่าการเล่นหมากรุกไทยเนี่ยง่ายๆนะครับอาจจะมีความแตกต่างจากหมากรุกสากลเล็กน้อยแต่ว่าความเหมือนก็ยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกเล่นนะครับเปิดคลิปนี้ดูหลายๆรอบเพราะว่าเดี๋ยวจากนี้ไปแล้วจะมีคลิปต่อๆไปที่จะทำออกมาให้กับคุณผู้ชมได้เรียนรู้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับวันนี้ JR Creator ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง
แล้วก็ไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับเอาไว้พบกันครั้งต่อไปนะครับกับคลิปการฝึกเล่นหมากรุกไทยให้คล่องมากยิ่งขึ้นรวมถึงการเปิดหมากแล้วก็การเดินในแต่ละตัวของหมากรวมถึงกระดานด้วยว่าเราจะจดแต้มนับแต้มหรือจดการเดินยังไงรวมถึงการนับศักดิ์ในของหมากแต่ละตัวที่เหลืออยู่ด้วยว่านับยังไงวันนี้ JR Creator สวัสดีครับ